สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไบโวยาจนะคะวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ที่ทุกคนเรียกร้องกันนะคะก็คือ25 facts about me ค่ะพีคนิดนึงน้อยคนจะรู้พ่อแม่ไม่เคยรู้มาก่อนอุ๊ยพี่บอมจะด่าปะวะใบเฟิร์นเคยคือที่ทำ25เนี่ยเพราะว่าเราอยากจะทำแบบอะไรที่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่หาได้ในวิกิพีเดียนึกออกปะมันจะเป็นแบบเรื่องราวในชีวิตแบบลับถึงขนาดที่ว่าพ่อแม่เฟิร์นอาจจะไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลยก็คือจะรู้พร้อมทุกคนนะคะแล้วก็พวกนิสัยแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยของเฟิร์นด้วยจะมีอะไรบ้างไปฟังกันค่ะข้อหนึ่งนะคะตื่นมาทำอะไรอย่างแรกรู้ปะทำงานเขาจริงๆแบบเป็นคนที่ทำงานตลอดเวลามากๆคือลืมตาตื่นปุ๊บเนี่ยทำงานเลยตอนตื่นเฟิร์นจะเช็คฟีดแบ็กแบบโซเชียลแต่ละช่องทางที่แบบลงไปเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะนั่งวิเคราะห์ในหัวว่าแบบทำไมอันนี้ดีทำไมอันนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นก็เป็นข้อเสียนะรู้สึกว่าความ productive ของฉันมันมากเกินไปแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันควรจะได้พักผ่อนบ้างนะคะข้อต่อมานะคะจะเป็นเรื่องการตั้งนาฬิกาปลุกของเฟิร์นที่มันจะแปลกๆหน่อยนะคือคนปกติอาจจะตั้งเป็นเลข0ไม่ก็5ลงท้ายใช่ปะตื่น6:30ตื่น7:00 นตื่น8:20หรืออะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าเฟิร์นจะเป็นคนไม่ตั้งนาฬิกาปลุกอย่างนั้นเว้ยเฟิร์นรู้สึกว่า0มันเหมือนแบบเฮ้ยมันตื่นเร็วไปฉันมีเวลาน้อยเกินไปแต่ถ้าสมมติไปถึงแบบเลข5ก็รู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยสายแล้วมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเฟิร์นจะพยายามตั้งให้เลขมันอยู่ตรงกลางเช่นแบบ5:38ทำไมไม่ตั้งแบบ5:30หรือ5:40ไปเลยไม่ได้ต้อง38แล้วเนี่ยคือแบบมันจะเป็นแบบเลขแปลกๆทั้งนั้นเลยทุกคนเราไม่สามารถตื่นเร็วกว่านี้แล้วก็ช้ากว่านี้ได้มีใครตั้งนาฬิกาปลุกแบบนี้บ้างไหมคะช่วยบอกหน่อยข้อต่อมานะคะเป็นสิ่งที่แบบคนถามเยอะมากเลยอยากจะบอกตรงนี้เลยนะคะว่าเฟิร์นไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะคะตาสีน้ำตาลตั้งแต่เกิดนะคะนะจ๊ะไม่ได้ใส่คอนแทคนะคะจะบอกว่าเฟิร์นไม่เคยตัดผมสั้นเลยนะคะทุกคนเอาจริงๆเฟิร์นแทบไม่เคยเปลี่ยนทรงผมเลยคือมันก็มีความน่าเบื่อเหมือนกันนะเป็นคนที่ผมตรงยาวตลอดเคยตัดผมสั้นครั้งเดียวในชีวิตคือเด็กแบบจำความไม่ได้แล้วก็ไม่เคยตัดผมสั้นอีกเลยห่วงผมมากๆแต่เคยมีครั้งหนึ่งที่ทำทรงผมแปลกๆตอนนั้นเล่นละครเรื่องแรกในชีวิตนะคะตัดอันนี้หน้าม้าแล้วก็ขยึก1แล้วก็ขยึก2แล้วก็ยาวลงมาอันนั้นน่าจะเป็นการทำผมที่แบบพิสดารที่สุดแล้วก็แทบไม่เคยทำสีผมเลยด้วยทุกคนก็จะเห็นเฟิร์นแบบผมดำอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะคะซึ่งถ้าถามว่าเฟิร์นอยากเปลี่ยนบ้างไหมจริงๆมันก็อยากนะแต่มันแบบมันเสียดายทุกคนคือผมเฟิร์นสวยมากทำใจไม่ได้แต่ก็อยากทำแต่ก็แบบตีกับตัวเองอยู่ค่ะข้อนี้พีคนิดนึงน้อยคนจะรู้น้อยวะน้อยมากเฟิร์นแทบไม่เคยบอกใครเลยคือว่าเฟิร์นมีความสับสนว่าสรุปแล้วตัวเองชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายเป็นความสับสนมันตั้งแต่เด็กเลยนะจนถึงโตจนถึงทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเวลาเราเห็นผู้หญิงเราใจเต้นเว้ยแต่เห็นผู้ชายเราไม่ค่อยใจเต้นผู้ชายน้อยคนมากๆที่จะทำให้เราแบบใจเต้นเราเป็นคนกดไลค์ผู้หญิงกดฟอลผู้หญิงที่ไม่รู้จักได้ง่ายมากเพียงเขาแบบทำให้ใจฉันละลายฉันก็คือกดแล้วเพื่อนสนิทหลายๆคนในชีวิตก็มาจากการนี้ที่ฉันแบบเห็นแล้วแบบคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าไปกดฟอลเขาแล้วก็จีบเขานะคะอย่างเช่นคุณอีฟมาริสาก็เกิดจากการที่ดู IG แล้วแบบทำไมคนนี้มีเสน่ห์จังเลยฉันชอบเขามากแล้วก็ไปกด follow แล้วก็ทักไปแบบแกล้งซื้อของแต่จริงๆคือแค่อยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยคุณนกก็เป็นอีกคนนึงที่แบบโอเคเรารู้จักเขาจากการเป็นหมอดูใช่ปะซึ่งก็ฟอลช่อง YouTube เขาจนวันนึงมาเจอ IG เขาแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้ คนนี้ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบฟอลแล้วก็แบบว่าก็ทักไปชื่นชมชอบที่แบบทวีตหรือว่าดูดวงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกินข้าวกันไหม แต่ว่าสุดท้ายทุกคนคือได้มาเป็นเพื่อนหมดเลย ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเฟิร์นชอบกินแต่สิ่งที่ทุกคนไม่รู้คือเฟิร์นชอบกินมากขนาดไหนเดี๋ยวเฟิร์นให้ดู Google Map เฟิร์นนะเราจะตกใจอันนี้คือของกินที่เฟิร์นเซฟไว้ทั้งหมดอันนี้คือแถวที่เราอยู่กันเองนะแต่ถ้าซูมออกทุกคนก็จะเห็นว่าเยอะมากทุกคนนี่คือของกินแล้วอย่าคิดว่ามันมีแค่กรุงเทพนะคะเราไปจังหวัดไหนๆมันก็มีของกินหมดเลยคือแบบซูมดูได้เลยแล้วก็อย่าคิดว่ามันมีแค่ในประเทศไทยนะคะต่างประเทศเฟิร์นก็เซฟแต่ของกินไว้หมดเลยทุกคนดูดีมันน่ากลัวมากไหนพูดเรื่องของกินแล้วก็ขอต่ออีกสักข้อ2ข้อเอาข้อหนึ่งก่อนข้อแรกจริงๆแล้วเฟิร์นเป็นคนชอบกินของคาวมากกว่าของหวานนะคะจริงๆเฟิร์นก็ชอบของหวานแหละแต่1นะคือเฟิร์นรู้สึกว่าของหวานมันอ้วน2คือเฟิร์นรู้สึกว่าของหวานชอบทำออกมาแบบหวานขึ้นคอหวานตัดขาคือกินเสร็จสามารถแบบไปตัดขาที่โรงพยาบาลได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ของคาวมันมีรสชาติที่คอมเพล็กซ์มากกว่าแบบมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มมีมันมันทำให้เด็กอ้วนอย่างฉันมีความสุขมากกว่า
ข้อต่อมาคือเฟิร์นไม่ชอบกินของเหลือคือแบบบางทีอะเราอิ่มแล้วใช่ปะแต่เราจะพยายามกินมันให้หมดรู้สึกว่าถ้าฉันกินไม่หมดไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอะถ้าพ่อครัวมาเห็นจานนี้ที่กินไม่หมดของฉันพ่อครัวต้องรู้สึกว่ามันไม่อร่อยแล้วก็แบบเสียใจแน่ๆเลยอะไรเงี้ยคือเฟิร์นไม่รู้นะว่าเขาคิดกันแบบนี้จริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดว่าใครทำร้านอาหารก็แบบเล่าให้ฟังได้นะคะโอเคขอเรื่องของกินอีกสักข้อแล้วกันนะคะไหนๆก็ไหนๆก็คือว่าที่เห็นเฟิร์นเวลาลงคลิปแล้วแบบโอ้ทุกอย่างมันอร่อยกินอันนู้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยอะไรเงี้ยโม้ปะเนี่ยอะไรมันจะอร่อยทุกอย่างขนาดนั้นก็ขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าเฟิร์นมีหลายร้านที่ไปแต่ไม่ลงเหมือนกันถ้ามันแค่ไม่ถูกปากเฟิร์นแต่คนอื่นอาจจะบอกว่าอร่อยอันเนี้ยเฟิร์นก็จะลงแล้วก็อาจจะบอกว่าแบบสำหรับเฟิร์นว่ามันไอ้นั่นไปนิดหรืออันนี้ไปหน่อยแต่ว่าอันไหนที่ไม่อร่อยคือเฟิร์นตัดออกเพราะฉะนั้นทุกคนอาจจะเห็นว่าทำไมกินอันนั้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยคือฉันคัดมาแล้วแต่อีกนิดนึงนะจริงๆแล้วเนี่ยเฟิร์นค่อนข้างเป็นคนที่กินอะไรแล้วก็อร่อยง่ายกว่าคนปกติมันก็เลยอร่อยเกือบหมดเลยเราไม่พูดเรื่องของกินแล้วค่ะมาข้อต่อไปนะคะจะบอกว่าเฟิร์นเป็นคน introvert เฟิร์นรู้ว่าคนในโลกเนี่ยมันมีทั้ง introvert extrovert ambivert เราไม่ควรจะแบบตัดสินว่าแบบคนนี้ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยเฟิร์นอาจจะไม่ได้ introvert ตลอดเวลาก็ได้เฟิร์นคิดว่าสักประมาณ 90% ของตัวเฟิร์นมีความ introvert ไม่ชอบเจอคนเยอะๆเฟิร์นจะเป็นคนที่แบบถ้านัดเป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยเฟิร์นจะแบบคิดหนักมากว่าแบบจะไปดีไหมวะจะไปดีไหมวะอะไรเงี้ยแต่ถ้านัดเจอแบบคนเดียวหรือ2คนมีโอกาสที่เฟิร์นจะแบบ say yes มากกว่ารู้สึกว่าเวลาคนเยอะ energy มันมากระทบเราเยอะแล้วเราจะรู้สึกแบบเหนื่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบคนเดียว2คนแล้วก็คุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่ได้กินพลังงานกับเฟิร์นมากเท่าไหร่ข้อต่อมาแฟกต์ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะคะเฟิร์นเป็นคนที่ติดบ้านมากๆไม่ค่อยเชื่อเนาะเพราะว่าเฟิร์นเป็นคนที่ดูเดินทางตลอดเดี๋ยวไปต่างจังหวัดเดี๋ยวไปต่างประเทศเดี๋ยวไปร้านอาหารเดี๋ยวไปคาเฟ่อะไรอย่างงี้ใช่ปะที่เราต้องแบบไปนู่นไปนี่มันคือส่วนหนึ่งของการทำงานแต่ว่าวันไหนที่เฟิร์นได้อยู่บ้านนะทุกคนเฟิร์นจะแบบแฮปปี้มากเฟิร์นจะแบบมีความสุขมากแบบวันนี้ฉันได้ชาร์จพลังอยู่บ้านนะคะเดินทางมา11ข้อแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าก่อนจะรู้จักเฟิร์นให้มากกว่านี้เฟิร์นมีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้รู้จักค่ะก็คือที่ที่เฟิร์นอยู่ตอนนี้นะคะไม่ใช่บ้านเฟิร์นแต่เป็นคอนโดเดอะทรีพัฒนาการเอกมัยค่ะเขาเป็นคอนโดไฮไรส์สูง29ชั้น1อาคารค่ะมีทั้งหมด699ยูนิตอย่างห้องที่เฟิร์นมาถ่ายตอนนี้นะคะก็จะเป็นห้องแบบ1เตียง30ตารางเมตรคือห้องเขาสูงโปร่งมากๆเลยที่รู้สึกว่ามันไม่ได้แคบไม่ได้อึดอัดนะคะเพราะว่าฝ้าเขาสูง 2.8 เมตรก็คือเกือบ3 เมตรเลยนะคะราคาเริ่มต้นนะคะสำหรับห้องที่นี่นะคะก็จะอยู่ที่ 2.29 ล้านบาทค่ะแล้วก็แบบวิวดีมากๆเลยนะนอกจากห้องดีแล้วโลเคชั่นก็ดีด้วยค่ะเขาอยู่ติดถนนใหญ่ใกล้ Airport Rail Link รามคำแหง300 เมตรใกล้ทางด่วน250 เมตรแล้วจะไปพวกย่านสุขุมวิทเอกมัยทองหล่อเพชรบุรีรามคำแหงและพัฒนาการก็คือสะดวกมากๆเลยค่ะคือเฟิร์นชอบนะเฟิร์นรู้สึกว่าปกติเวลาเราอยู่คอนโดเราจะรู้สึกว่าห้องมันแคบมันอึดอัดใช่ไหมแต่ว่าที่ห้องนี้เฟิร์นไม่รู้สึกเลยนะคะอาจจะเพราะว่าเพดานเขาสูงด้วยมั้งเลยทำให้รู้สึกว่ามันดูปลอดโปร่งแล้วก็แบบสบายมากๆเลยแล้วก็มีวิวสวยๆให้ดูด้วยคือต้องบอกว่าแบบโลเคชันถูกใจคนที่เป็น introvert อย่างเฟิร์นมากเพราะว่าบางทีเฟิร์นชอบออกไปแบบแป๊บๆแล้วเราเป็นพวกหมดพลังงานเร็วไงเราก็จะแบบโอเคฉันขอกลับมาอยู่ที่ห้องอยู่กับตัวเองชาร์จพลังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าแบบเบื่อห้องใช่ปะมันก็จะมี facility ที่แบบให้ใช้เยอะมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเฟิร์นพาไปดูกันว่ามีที่ไหนบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราไปพูดแฟกต์ที่ชั้นต่อๆไปแล้วกันเนาะเราจะได้แบบเปลี่ยนมุมกันบ้างนะคะอันนี้นะคะเป็นชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นสวนใช่ป่ะที่ไว้ออกกำลังกายแบบเล็กๆเบาๆอย่างเช่นข้างหลังตรงนู้นนะคะก็จะมีโซนปีนผาจำลองนะเด็กๆก็มาเล่นได้แล้วก็มีตรงนี้เป็นจักรยานนะคะเอาไว้ปั่นออกกำลังกายเนาะแล้วก็ตรงนี้ที่เป็นสีเขียวๆตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบวิ่งจ็อกกิ้งนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากออกกำลังกายจริงจังกว่านี้ข้างบนก็จะมีเป็นฟิตเนสด้วยแต่สิ่งที่เฟิร์นชอบมันคือที่ปั่นจักรยานคือมันมีความพิเศษตรงที่ว่าถ้าเราปั่นมันจะมีไฟขึ้นเป็นเส้นๆด้วยเดี๋ยวเฟิร์นลองปั่นให้ดูนี่เห็นนะมีเส้นด้วยคือยิ่งเราปั่นเร็วเส้นมันก็จะคงที่หรือถ้าเราหยุดปั่นเส้นมันก็จะตกแล้วมันก็จะเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยปั่นต่อไปไปเฟิร์นโอเคกลับมาเล่ากันต่อนะคะไหนๆก็พูดถึงมุมปั่นจักรยานแล้วใช่ไหมก็จะขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังก็คือว่าพี่บอมจะด่าปะวะเฟิร์นเคยชอบผู้ชายคนหนึ่งมากๆถึงขั้นแบบปั่นจักรยานจริงจังคือแบบว่าหลายๆคนอาจจะแบบเคยเห็นเฟิร์นปั่นจักรยานจริงจังอยู่ช่วงนึงใช่ปะเหตุผลก็คือเฟิร์นปั่นตามผู้ชายค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะการชอบผู้ชายคนนั้นน่ะมันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบอยากจะปั่นจริงจังแต่สุดท้ายแล้วอ่ะพอมันได้ปั่นจริงๆอ่ะเฟิร์นกลับชอบกีฬานี้มากๆนะจนกลายเป็นแบบชอบด้วยแพชชั่นจริงๆอะค่ะชอบมากแค่ไหนก็คือว่าเฟิร์นปั่นจักรยานครั้งหนึ่งนะมากสุดถึง120โลที่ถนนเชียงรายในงานปั่นจักรยานค่ะซึ่งผู้ชายไม่ได้ไปด้วยนะเราอ่ะไปกับแบบเพื่อนๆแต่ว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็ไปกับแฟนกันทุกคนเลยเท่ากับว่าเหมือนเราก็แทบจะปั่นคนเดียว120กิโลนั้นนะคะแต่ถ้าถามว่าตอนนี้แบบอ้าวพอมีแฟนแล้วไม่ได้แบบคุยกับหนุ่มคนเดิมแล้วเราเลิกปั่นแล้วหรอก็จะบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้เลิกปั่นจักรยาน2 ปีก่อนมันเป็นโควิดเนาะเราก็เลยแบบไม่อยากจะไปแบบเจอคนเยอะๆเพราะว่าเวลาปั่นจักรยานอะใส่แมสมันไม่ไหวจริงๆอะทุกคนแล้วอีกอย่างพอจะกลับมาปั่นปีนี้ก็จะต้องเตรียมตัวแต่งงานด้วยก็เลยแบบไม่อยากจะแบบให้ผิวเสียอะไรอย่างงี้นะคะยังปั่นจักรยานอยู่แต่ส่วนใหญ่เฟิร์นจะปั่นเทรนเนอร์ที่บ้านหรือแบบเนี่ยปั่นเป็นแบบไม่ต้องเจอแดดเยอะแบบในสวนหรืออะไรประมาณนี้ค่ะอีกหนึ่งความแปลกของเฟิร์นที่เฟิร์นชอบโดนเพื่อนด่ามากๆเลยนะคะคือเฟิร์นเป็นคนที่ใส่ผ้าใบแล้วเฟิร์นไม่ชอบใส่ถุงเท้าอ่ะเฟิร์นเป็นคนที่แบบเขาเรียกคนอะไรคนไม่มีข้อเท้าใช่ปะที่มันไม่สามารถใส่ถุงเท้าที่มันยาวขึ้นมาที่ข้อได้แล้วมันจะทำให้แบบขาดูตันอ่ะพอเราแบบไม่ชอบใส่ถุงเท้าที่มันมีความสูงขึ้นมานิดนึงแล้วเนี่ยเราก็จะต้องใส่ไอ้ที่มันเป็นถุงเท้าแบบซ่อนอ่ะแต่ว่าถุงเท้าแบบซ่อนมันก็จะมีความชอบมุดเข้าไปอยู่ในรองเท้าแล้วเรารู้สึกเหมือนเราเดินเหยียบอะไรตลอดเวลาเลยอ่ะเราก็เลยแบบเลี่ยงที่จะไม่ใส่ถุงเท้าไปเลยนะคะก็เป็นว่าถ้าเกิดว่าใครมีถุงเท้าที่มันจะไม่ชอบล่วงลงไปอยู่ใต้รองเท้าเนี่ยก็ช่วยแนะนำมาหน่อยนะคะเฟิร์นก็อยากใส่ถุงเท้าแหละแต่เฟิร์นไม่ชอบความรู้สึกนั้นจริงๆอ่ะข้อต่อมานะอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะรู้ว่าเฟิร์นมีฉายาว่าแบบใบเฟิร์นรักสัตว์วงเล็บแต่สัตว์ไม่รักใบเฟิร์นแต่ว่าคนอาจจะไม่รู้ว่าเฟิร์นรักสัตว์ถึงขั้นว่าเฟิร์นไม่เคยตบยุงเลยเชื่อปะทั้งชีวิตไม่เคยตบยุงไม่เคยบี้มดไม่เคยฆ่าแมลงสักตัวเอาแบบที่ตั้งใจนะถ้าเฟิร์นเผลอทำให้อะไรสักอย่างตายอ่ะเฟิร์นก็จะแบบเสียใจแล้วก็ท่องสัพเพสัตตาแบบอุทิศส่วนกุศลแล้วก็ขอให้แบบอย่าจองเวรจองกรรมกันเลยนะเฟิร์นชอบรู้สึกว่ายุงมันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่มันก็หิวมันก็ต้องหากินเหมือนเวลาเราหิวเราก็ต้องกินถูกปะมันอาจจะมีพ่อแม่หรือว่าลูกที่รอมันอยู่ที่บ้านก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันตายอ่ะก็เท่ากับว่าแบบครอบครัวมันก็จะต้องเสียใจด้วยไม่กล้าฆ่าสัตว์อ่ะข้อต่อมาก็ยังอยู่เรื่องสัตว์ละกันเนาะไหนๆเล่าแล้วมันมีเรื่องนึงที่เฟิร์นแบบรู้สึกผิดมากๆเลยอ่ะก็คือเฟิร์นเข้าห้องน้ำอาบน้ำปกติใช่ปะแล้วพอเฟิร์นเปิดประตูออกจากห้องน้ำอ่ะคือมันแบบได้ยินเสียงแบะแล้วเฟิร์นก็แบบเฮ้ยเสียงอะไรวะภาพที่เห็นนะมันเป็นจิ้งจกที่เพิ่งตายเองตกลงมาเขาก็น่าจะโดนประตูที่เฟิร์นปิดอ่ะทับตายแต่ยิ่งกว่านั้นก็คือเขามีไข่ในท้องด้วยอ่ะเขากำลังมีลูกอ่ะ จะร้องไห้เลยเป็นความรู้สึกผิดติดค้างในใจมากๆคนที่แบบไม่ตบยุงอย่างฉันน่ะฆ่าจิ้งจกอ่ะที่เป็นสัตว์ใหญ่กว่ายุงอีกอ่ะแถมยังมีลูกในท้องอีกอ่ะแม่งเป็นความรู้สึกที่แบบแย่มากๆถึงกับต้องไปหาจิตแพทย์เลยอ่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นชั้น5นะคือชั้น5ก็จะเป็นสวนเหมือนกันแต่ว่าอย่างตอนชั้น1อ่ะมันจะเป็นสวนที่เน้นพวกกิจกรรมออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ชั้น5มันจะเป็นโซนแบบนั่งเล่นมีต้นไม้เยอะๆอย่างตอนนี้ที่เฟิร์นอยู่คือมันเที่ยงแล้วนะแต่มันร่มมากคือเฟิร์นรู้สึกว่ามันสามารถนั่งได้ทั้งวันเลยนะคะแล้วก็นอกจากที่นั่งที่แบบเป็นวิวสวยๆลมเย็นอากาศดีมากๆแล้วเนี่ยก็จะมีข้างหลังที่เป็นลานโยคะด้วยนะคะมีเบาะให้โอเคเรามาตอบแฟกต์ตรงนี้กันอีกสัก6ข้อนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูแบบจุดพีคข้างบนกันข้อต่อมานะคะความฝันจริงๆแล้วเนี่ยเฟิร์นเคยอยากมีลูกตอนอายุ27ค่ะส่วนตอนนี้ฉันก็คืออายุ29แล้วนะคะกำลังจะแต่งงานค่ะแล้วก็ยังไม่มีลูกนะคะ ตอนที่คิดอย่างเงี้ยคือตอนมหาลัยรู้สึกว่าตอน27เนี่ยฉันจะต้องแบบโตแล้วแน่ๆเลยมันถึงวัยแล้วอะแต่ณปัจจุบัน29แล้วฉันยังรู้สึกว่าฉันยังเหมือนเด็กคนนึงอยู่เลยยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่เลยนะคะข้อต่อมานะคะคือคนอะเคยชอบถามเฟิร์นว่าแบบเฮ้ยชีวิตนี้มีแฟนมาแล้วกี่คนก็บอกเลยนะคะว่านับไม่ถ้วน คือเราเคยมีแฟนมาเยอะจริงๆแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยโสดอะคือเฟิร์นไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของการคุยนานๆแล้วค่อยคบนึกออกปะเพราะเฟิร์นรู้สึกว่าคนเราอะมันเปลี่ยนไปได้ตลอดการที่เขาเป็นคนคุยก็คนเป็นแบบนึงการที่เป็นแฟนก็อาจจะเป็นอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าคนนี้เวิร์กไม่เวิร์กก็คือมันก็ต้องคบให้รู้อะแล้วเฟิร์นนะก็จะแอนตี้ความคิดที่ว่าผู้หญิงเปลี่ยนแฟนบ่อยเนี่ยคือผู้หญิงแบบเราคิดว่าชีวิตมันเกิดมามันก็ต้องหาสิ่งที่แบบพอดีที่สุดแล้วก็ใช่ที่สุดอะถ้ามันยังไม่ใช่หรือมันยังไม่พอดีอะมันก็แค่ต้องจบนึกออกปะแล้วเฟิร์นเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกๆความสัมพันธ์อะมันจะเชฟเราให้เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ต้องขอบคุณความรักไม่ดีในหลายๆครั้งที่ผ่านมานะที่มันก็แบบให้บทเรียนเราจนเป็นเราในวันนี้แล้วก็เจอความรักที่ดีในวันนี้ โอเคค่ะแฟกต์ต่อมานะคะเฟิร์นเนี่ยเคยเป็นคนเจ้าชู้นะคะแต่ตอนนี้ไม่แล้วนะจริงๆสบตาชั้น4เราจะรู้ว่าตอนนี้ฉันน่ารักเดียวใจเดียวรักพี่บอมคนเดียวเลย
เหมือนตอนนั้นจริงๆมีความรักที่ดีมากๆใช่ป่ะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแบบมันดีเกินไปจนน่าเบื่ออันนั้นคือตอนนั้นเด็กไงถ้าตอนนี้เจอดีแบบพี่บอมเหรอโหฉันไม่ปล่อยหลุดมือหรอกก็เลยแบบนอกใจแฟนใช่ป่ะแล้วมันก็เหมือนกรรมตามทันอ่ะเพราะหลังจากนั้นนะมันไม่เคยเจอความรักที่ดีอีกเลยเว้ยทุกคนทุกความรักมันเป็นบทเรียนการนอกใจแฟนครั้งนั้นมันก็สอนให้เรารู้จัก appreciate คนที่ดีๆว่าแบบไม่ต้องพยายามหาสิ่งที่ดีกว่าถ้าสิ่งที่มีเนี่ยมันดีอยู่แล้วเราแค่ต้องรักษามันไว้เฮ้ยแฟกต์เนี้ยบอกเลยว่าพ่อแม่ไม่เคยรู้มาก่อนใบเฟิร์นเคยหนีออกจากบ้านด้วยแหละเรื่องของเรื่องมันคือว่าจริงๆอ่ะเมื่อก่อนตอนสมัยวัยรุ่นเฟี้ยวฟ้าวใช่ป่ะเราก็แบบเฮ้ยขี้น้อยใจอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีอยู่คืนนึงเราก็รู้สึกแบบไม่ไหวละไม่อยู่แล้วออกจากบ้านดีกว่ารอทุกคนหลับแล้วก็ปีนออกจากบ้านมาจำได้แม่นเลยว่าตอนนั้นเป็นหน้าหนาวซึ่งเมื่อประมาณ10 กว่าปีก่อนประเทศไทยมันเคยหนาวจริงๆนะทุกคนแล้ววันนั้นก็ปีนออกจากบ้านมาใช่ป่ะแล้วด้วยความที่หมู่บ้านเฟิร์นมันแบบอยู่ลึกมากคือท้ายสุดของหมู่บ้านปีนออกจากบ้านไม่อยู่แล้วไม่อยู่บ้านแล้วทำไมพ่อแม่ไม่เข้าใจทำไมพ่อแม่ไม่เข้าใจเลยเดินออกมาเดินสักพักหนาวจังหนาวขนาดนี้เรายังอยู่ไม่ได้เลยเราออกไปแล้วเราจะไปอยู่ไหนวะสุดท้ายนะคะเฟิร์นก็เลยตัดสินใจเดินกลับไปนอนแฟกต์ข้อต่อมานะคะเรามีเพื่อนสนิทเป็นแฟนเก่าของแฟนหลายคนเลยค่ะสนิทกันแบบสนิทกันมากๆยังเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวไปเที่ยวแบบอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันจนถึงทุกวันนี้แต่ส่วนใหญ่เรื่องมันจะเกิดจากการที่สมมติฉันคบคนหนึ่งใช่ป่ะซึ่งเจ้าชู้แล้วก็พอเลิกกับคนนี้ไปปุ๊บแฟนเก่าเขาจะชอบทักมาหาฉันเมาส์มอยกันตามภาษาผู้หญิงไงแชร์กันไปแชร์กันมาอ้าวโป๊ะแตกเขาโกหกเธอเหรอเขาก็โกหกฉันเหมือนกันอ้าวโดนอย่างนี้มาเหมือนกันเหรอโดนมาเหมือนกันเลยแล้วพอแบบสนิทกันปุ๊บก็เป็นเพื่อนสนิทต่อเนื่องกันมาจนถึงทุกวันนี้จริงๆมันมีเรื่องความรักอีกเยอะแยะมากมายที่ไว้เดี๋ยวเราจะหาโอกาสเล่ากันยาวๆนะคะเฟิร์นเป็นคนไม่ชอบผู้ชายหล่อค่ะไม่ได้บอกพี่บอมไม่หล่อนะคือเวลาที่เรารักวิดีโอนี้มันอะไรกันเนี่ยพี่บอมเป็นไปหมดเลยสำหรับเฟิร์นเรารู้สึกว่าเวลาเรารักใครคนนั้นมันจะหล่อขึ้นมาสำหรับเราเนี่ยแต่แบบคือเวลาเราเห็นผู้ชายหล่อยิ่งเป๊ะแค่ไหนยิ่งแบบโอ้โหจมูกตาปากทุกอย่างมาหน้าเป๊ะหมดเราไม่ใจเต้นกับผู้ชายประเภทนั้นไม่ชอบผู้ชายไม่หล่อขนาดนั้นแต่ว่าพอรักแล้วหล่อนะอย่างพี่บอมเนี่ยสุดยอดเลยหล่อมากว้ายมันเขินจังวะตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น29นะคะชั้นสกายเนสอันนี้เป็นชั้นที่ชอบมากที่สุดเลยเพราะว่าฝั่งนี้นะคะจะเป็นสกายเล้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนที่นั่งเล่นชิลๆชมวิวแล้วคือห้องมันสวยเพดานสูงโปร่งมากๆเลยนะคะแล้วถัดกันมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นเกมรูมเนี่ยจะมีเป็นโต๊ะพูลนะคะไว้เล่นได้แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนก็จะสามารถแบบดูหนังได้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงข้ามกันเลยค่ะห้องนี้เป็น co-working space นะคะสำหรับ co-working space เนี่ยมันก็จะเป็นห้องไว้แบบคุยงานหรือประชุมใช่ไหมเป็นโต๊ะยาวๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราเดินไปต่อกันตรงนู้นค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นมาตรงนี้นะคะมันจะเป็นทางไปสู่ห้องฟิตเนสใช่ปะแต่คือทางเดินมันเสียวมากเลยนะมันต้องทำใจก่อนเดินนิดนึงนะคะคือว่ามันเป็นกระจกที่มองลงไปข้างล่างมันจะเห็นแบบว่าสระว่ายน้ำนะคะตรงนี้เรียกว่า Sky Crystal Passage นะคะจะเป็นทางเดินไปที่ฟิตเนสเสียวๆหน่อยแต่ว่ามันก็สวยดีนะคะแล้วก็ฝั่งนี้เลยอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เฟิร์นชอบมากคูลเธียเตอร์นะคะคือมันจะเป็นเหมือนอ่างจากุชี่นะคะที่เขาจะมีโปรเจคเตอร์ฉายหนังให้เราดูตอนกลางคืนด้วยมันสุดยอดมากลองคิดดูดิเราแช่น้ำไปแล้วก็ดูหนังไปทุกคนแล้วสระว่ายน้ำที่นี่ก็คือจะเป็นระบบน้ำเกลือนะคะพร้อมออกแบบลูกเล่นพิเศษก็คือ Bird's Eye View Aqua Pool ค่ะคือพื้นเขามันจะเป็นผนังแล้วก็กระจกยื่นออกจากขอบสระสามารถมองวิวสวยๆแล้วก็มุมกว้างๆได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากมองวิวแบบจากมุมสูงกว่านี้เนี่ยก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นส่วนหย่อมชั้นดาดฟ้าแล้วก็แบบลมเย็นสบายมากตอนเย็นมานั่งเล่นได้เลยค่ะตรงนู้นนะคะจะเป็นฟิตเนสที่แบบวิวสวยมากๆเดี๋ยวเราพาไปดูที่ห้องฟิตเนสกันเหลือแฟกต์อีก4ข้อนะคะก็ข้อต่อไปนะคะเฟิร์นเคยจมน้ำตอนถ่ายละครด้วยค่ะตอนนี้ถ่ายละครแล้วไปฉากจมน้ำเราก็เลยจะต้องถ่วงเหล็กนะคะเพื่อให้ตัวเรามันจมลงใช่ป่ะแล้วจริงๆทุกคนก็บอกแล้วแหละว่าอย่ารอให้ไม่ไหวแล้วค่อยขอความช่วยเหลือให้เราทำสัญญาณมือเลยบอกว่าเฮ้ยแบบไม่ไหวมาช่วยเซฟอะไรเงี้ยคนก็จะรีบว่ายเข้ามาแล้วก็พาเราขึ้นไปทีเนี้ยไอความเป็นคนแบบอยากทำอะไรก็ทำให้สุดมันทำให้เฟิร์นพยายามที่จะ
อยู่ในน้ำแบบไม่มีลมแถมยังโดนเหล็กถ่วงให้ถึงแบบวินาทีที่รู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยพอมันไม่ไหวปุ๊บมันคือไม่ไหวเลยอ่ะมันคือเหมือนจะขาดอากาศหายใจอ่ะแล้วสิ่งที่เราทำก็คือพยายามที่จะถีบจากพื้นใต้น้ำให้ขึ้นไปแล้วมันแบบถีบยังไงก็ไม่ขึ้นถีบยังไงก็ไม่ขึ้นทรมานมากอ่ะมันแบบหายใจไม่ออกแล้วอะไรเงี้ยจนแบบพี่ที่เห็นว่ามันผิดปกติเขาก็เลยรีบว่ายขึ้นมาแล้วก็แบบพาเราขึ้นไปจริงๆมันน่าจะประมาณแค่แบบ 1-2 วินาทีเท่านั้นนะที่เขาพาเราขึ้นไปแต่เรารู้สึกเหมือนมันยาวนานมากๆแบบมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่ามันทำให้เรากลายเป็นคนกลัวน้ำไหมก็ไม่นะหลังจากนั้นเฟิร์นก็มีไปเรียนดำน้ำเห็นสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยก็ยังอยากจะกระโดดลงอยู่ดีเพียงแค่เรารู้ว่าเรามีลิมิตอยู่ตรงไหนแล้วเราก็จะต้องแบบไม่ฝืนลิมิตตัวเองเฟิร์นเคยทำคลิปสัญญกรรมใช่ไหมทุกคนก็จะรู้ว่าเฟิร์นอะทำอะไรมาบ้างใช่ไหมคะซึ่งในคลิปแบบเฟิร์นชอบทุกอย่างจริงๆแต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เฟิร์นอาจจะไม่อยากทำหน้าอกไม่ใช่เพราะมันไม่ดีจะบอกว่ามันดีมากคุณหมอทำดีสวยงามอะไรอย่างนี้เนาะแต่สุดท้ายแล้วเฟิร์นมารู้สึกว่าสรีระของร่างกายเฟิร์นมันไม่ได้เหมาะกับการมีหน้าอกเท่าไหร่1คือแต่งตัวอะไรก็โป๊ไปหมดเลย2คือด้วยความที่เฟิร์นเป็นคนช่วงตัวก็ไม่ค่อยยาวแล้วก็ไม่ได้เป็นคนแบบสัดส่วนแบบอย่างเงี้ยพอมีหน้าอกปุ๊บแล้วเราเป็นคนไหล่แคบอีกมันเลยทำให้แบบเราเป็นคนอ้วนง่ายมากๆสุดท้ายแล้วว่าเทรนทุกวันนี้มันคือแบบสาวหน้าอกเล็กอะแต่งตัวยังไงก็สวยอะฉันก็เลยรู้สึกว่าถ้าไม่มีหน้าอกมันน่าจะแบบแต่งตัวสนุกกว่านี้อะแต่ก็ณตอนนี้นะรู้สึกว่าก็คงไม่เอาออกแล้วไม่อยากเจ็บตัวแล้วข้อนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังเท่าไหร่แต่ก็อาจจะมีคนที่พอจับจุดแล้วก็รู้ได้บ้างนะคะก็คือเฟิร์นเป็นซึมเศร้าค่ะอันนี้เป็นมาแบบนานมากๆแล้วตั้งแต่สมัยมัธยมเลยนะคะแล้วก็หาหมอมาตั้งแต่มหาลัยจนถึงทุกวันนี้ก็หาต่อเนื่องจนดีขึ้นเรื่องของเรื่องเนี่ยคืออยากจะบอกทุกคนว่าซึมเศร้ามันเกิดได้หลายสาเหตุแต่ของเฟิร์นเนี่ยมันเป็นพันธุกรรมจากทางแบบครอบครัวฝั่งแม่ใช่ไหมแต่การที่เรามีคนในครอบครัวเป็นซึมเศร้าไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเป็นซึมเศร้าแน่นอนนะคะมันอาจจะซ่อนไว้อยู่แล้วถ้ามันไม่มีเหตุการณ์หรืออะไรก็ตามที่จะไปกดปุ่มออนมันก็จะไม่ปรากฏออกมาแต่สิ่งที่เฟิร์นอยากจะบอกทุกคนนะคะก็คือหาหมอเถอะแค่เริ่มรู้สึกเครียดไม่สบายใจหรืออะไรอะเราสามารถหาหมอได้นะแล้วมันอาจจะไม่ได้แปลว่าเราเป็นซึมเศร้าก็ได้เราอาจจะมีภาวะเครียดก็ได้และเราไม่ควรปล่อยให้มันเครียดจนสะสมจนนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าอะค่ะเหมือนแบบเวลาเราเป็นไข้เจ็บแขนเจ็บขามันคือป่วยกายใช่ไหมแต่เวลาเราเป็นซึมเศร้าเนี่ยคือสารเคมีในสมองมันป่วยเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องปกติมากๆที่เราจะต้องหาหมอนะคะและหนึ่งอย่างที่เฟิร์นพูดกับใครอะที่เป็นซึมเศร้านะทุกคนก็จะแบบเฮ้ยเป็นเหมือนกันเลยก็คือมันจะมีความรู้สึกเหมือนฝนตกอยู่บนหัวเราอะทุกอย่างมันดีไปหมดเลยแต่ทำไมฉันรู้สึกเศร้าอะแต่การที่เรากินยาเพื่อปรับฮอร์โมนมันก็จะมาปรับความคิดในหัวเราให้มันดีขึ้นนะคะแล้วมันจะสามารถทำให้เราเอนจอยกับสิ่งรอบข้างได้เพราะฉะนั้นสิ่งต่อมาหลังจากที่เรากินยาปรับฮอร์โมนแล้วก็คือพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันดีถ้าเกิดว่าใครชอบหมกตัวอยู่แต่ในห้องปิดม่านดำๆแล้วก็นั่งเศร้าอะไรเงี้ยพอเราไปหาหมอกินยาแล้วเนี่ยให้พาตัวเองออกไปนะคะแล้วมันก็จะทำให้แบบเรามีความสุขได้มากขึ้นการที่เราอยู่คอนโดทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่เหมาะกับคนเป็นซึมเศร้าเพราะว่ามันอยู่ในห้องเล็กๆแต่จริงๆแล้วคอนโดที่เนี่ยก็อย่างที่บอกเพดานเขาสูงมากแล้วมันโปร่งมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอึดอัดอย่างคนที่รู้สึกว่าอยากอยู่คอนโดนะแต่ไม่ชอบเลยเพราะมันไม่มีพื้นที่ให้เราแบบชมสวนหรืออะไรที่นี่มีค่ะหรือถ้าอยากมีกิจกรรมใช่ไหมที่นี่ก็มีครบมากอย่างที่เฟิร์นพาไปดูนะคะเพราะฉะนั้นเฟิร์นเลยรู้สึกว่าคนที่รู้สึกว่าชีวิตคอนโดมันน่าเบื่อเนี่ยที่นี่จะไม่ทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้นข้อสุดท้ายข้อที่25ถ้าฉันไม่ได้นับพลาดนะคะไหนๆก็ไหนๆขอฝากผลงานหน่อยละกันคือหลายๆคนนะชอบคอมเมนต์ถามเฟิร์นว่าเมื่อไหร่จะมีละครคะช่วยรับละครหน่อย1อย่างขอพูดก่อนว่าที่ผ่านมาไม่ได้ไม่รับละครค่ะคือมันไม่มีละคร แต่ตอนนี้มีแล้วนะคะอย่างหนึ่งก็คือเรื่องจันกลางใจที่เราถ่ายไปไว้เมื่อประมาณแบบ2 ปีแล้วเนาะใกล้จะออนแอร์แล้วน่าจะปลายปีนี้นะคะแล้วตอนนี้ก็กำลังถ่ายเรื่องชื่อไมล์หลอนซ่อนพ่อเล่นกับพี่กันณภัทรนะคะ2เรื่องเนี้ยก็จะออนช่องวันเหมือนกันส่วนอีกเรื่องนึงก็อย่างนี้ยังบอกไม่ได้นะคะแต่ว่าไม่ใช่ทางช่องวันเนาะแต่จะเป็นช่องไหนชื่อเรื่องอะไรเล่นกับใครก็ฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆนะคะที่หายไปหลายปีเนี่ยตอนนี้จะกลับมามีละครดูกันให้จุใจเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับ 25 Facts About Me ทำให้รู้จักเฟิร์นมากขึ้นใช่ไหมคะและคลิปนี้นะเฟิร์นไม่ได้จะพาทุกคนมารู้จักแค่เฟิร์นแต่ว่าพาทุกคนมารู้จัก The Tree พัฒนาการเอกมัยด้วยนะคะและก่อนจบคลิปนี้เฟิร์นจะบอกว่ามีโปรโมชั่นมาฝากด้วยค่ะฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้าฟรีผ้าม่านฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนพร้อมลุ้นรับสยามกิฟต์การ์ดนะคะมูลค่า 10,000 บาททุกสัปดาห์เลยรีบหน่อยนะคะเพราะโปรโมชั่นนี้มีถึงวันที่18 กันยายนเท่านั้นนะคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเฟิร์นไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าอยากให้เฟิร์นแบบพูดเรื่องไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาขยายความกันหรือว่าถ้ามีใครมีนิสัยอะไรที่มันคล้ายๆเฟิร์นก็พิมพ์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะเดี๋ยวมาคุยกันต่อในคอมเมนต์ค่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย